ยุคที่ 5 ยุคบ้านเพื่อการพึ่งพาตนเอง ในช่วงพุทธศักราช 2520 ถึง 2527 เนื่องจากในยุคนี้ภาพรวมเศรษฐกิจตกต่ำจึงได้มีประกาศใช้แผนพัฒนาเศรษฐกิจและฟื้นฟูสังคมแห่งชาติฉบับที่ 4 และ 5 ซึ่งเน้นการฟื้นฟูความตกต่ำของเศรษฐกิจแก้ไขปัญหาความยากจนลดความเหลื่อมล้ำของประชากรเมืองและชนบทเป็นผลทำให้การจัดหาที่อยู่อาศัยให้ประชาชนโดยรัฐบาลจำเป็นต้องปรับตัวตามไปค่อนข้างมากเนื่องจากขาดงบประมาณสนับสนุนการจัดหาที่อยู่อาศัยเพื่อผู้มีรายได้น้อยทำให้รัฐต้องหันมาอุดหนุนเฉพาะการก่อสร้างระบบสาธารณูปโภคและนี่จึงเป็นที่มาของการสร้างบ้านบางส่วนหรือ Site and Service Project ซึ่งพัฒนาขึ้นโดยการเคหะแห่งชาติเป็นแนวความคิดที่รัฐจะจัดสร้างที่อยู่อาศัยบางส่วนที่เรียกว่าแกนบ้านหรือ Core House เพื่อให้สอดคล้องกับความสามารถในการจ่ายของผู้มีกำลังน้อยมากหรืออาจเรียกว่าเป็นบ้านต่อเติมที่เติบโตได้โดยมีโครงการเคหะชุมชนทุ่งสองห้องเคหะชุมชนลาดกระบังเป็นโครงการนำร่องและยังนำไปสู่แนวความคิดการสร้างเมืองใหม่ที่สมบูรณ์ในตัวเองเพื่อจำกัดการเติบโตของเมืองโดยเริ่มต้นที่โครงการบางพีเป็นแห่งแรกเราเอารายได้ของคนที่จะเข้ามาอยู่เนี่ยมาดูว่าถ้าเผื่อว่า 20% ของรายได้เขาเนี่ยสามารถเอามาผ่อนชำระเรื่องที่ดินกับสาธารณูปโภคนี้ได้เนี่ยแล้วเขายังมีกำลังเหลือเราจะสร้างอาคารที่เป็นตัวที่อยู่อาศัยเนี่ยขึ้นมาเพิ่มเติมเพื่อให้เขาผ่อนได้เต็มจำนวนซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะมีแค่ห้องส้วมห้องเดียวแต่ว่าอยู่ในแบบที่ได้มีการออกแบบเตรียมไว้แล้วหรือว่าอาจจะมีผนัง2 ด้านบวกห้องน้ำแล้วก็มีหลังคาเพราะนั้นเป็นหน้าที่ของผู้อยู่อาศัยเนี่ยนะครับที่หลังจากที่เข้ามาพักพิงแล้วเนี่ยจะต้องมาต่อเติมให้เสร็จอันนั้นคือแนวคิดของ Site and Services ระยะต่อมาภาครัฐเริ่มดำเนินนโยบายกระจายการพัฒนาเมืองเพื่อชะลอการอพยพเข้าสู่กรุงเทพมหานครโดยนำโครงสร้างพื้นฐานระบบสาธารณูปโภคต่างๆไปสู่ส่วนภูมิภาคส่งผลทำให้มีการก่อสร้างโครงการที่อยู่อาศัยให้ผู้มีรายได้น้อยและผู้มีรายได้ปานกลางทั้งในเมืองและต่างจังหวัดหรือที่เรียกว่าโครงการเมืองใหม่เป็นการสร้างที่อยู่อาศัยที่คำนึงถึงสภาพแวดล้อมของการอยู่อาศัยควบคู่กันไปด้วยและจุดเปลี่ยนที่สำคัญอีกประการคือเมื่อมีการออกพระราชบัญญัติอาคารชุดพุทธศักราช 2522 โดยกำหนดให้เจ้าของทุกคนในอาคารเดียวกันต่างสามารถถือกรรมสิทธิ์เป็นทรัพย์สินส่วนตัวแยกออกจากกันและในขณะเดียวกันให้ถือกรรมสิทธิ์ในทรัพย์ส่วนรวมที่ใช้ร่วมกันในอาคารนั้นพร้อมๆกันไปด้วยมีการจดทะเบียนอาคารชุดเป็นทางการโดยมีการออกหนังสือกรรมสิทธิ์ห้องชุดทำให้ที่อุปสงค์ของการอาศัยประเภทอาคารสูงเพิ่มมากขึ้นตลาดโครงการบ้านจัดสรรเริ่มขยายตัวและได้รับแรงหนุนต่อเนื่องอย่างในบางพลีเนี่ยที่เราซื้อที่เป็น1,000 ไร่เนี่ยนะเราก็จัดพื้นที่ไว้ให้ทำนิคมอุตสาหกรรมอย่างนิคมอุตสาหกรรมในช่วงนั้นเนี่ยแม้กระทั่งว่าเราให้แนวคิดว่าอุตสาหกรรมไม่จำเป็นที่ต้องอยู่ติดพื้นเสมอไปเราสามารถที่จะทำอุตสาหกรรมที่เป็น high value added เนี่ยเป็น flatted factory คือสูงหลายชั้นและแต่ละชั้นก็เจ้าของที่จะต้องการพื้นที่เนี่ยก็ไปซื้อหรือเช่าเอาอย่างทำเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์เครื่องอะไรต่ออะไรเงี้ยนะฮะมันสามารถจะอยู่ใน flatted factory ได้ดีเพราะนั้นส่วนหนึ่งของนิคมอุตสาหกรรมที่บางพลีเนี่ยเราก็เสนอแนะว่ามันควรจะเป็นพื้นที่ซึ่งไม่ใช่โรงงานติดดินแต่เป็นโรงงานที่สูงได้หลายชั้น